ตอนนี้นะครับผมต้องขอต้อนรับทั้ง2ท่านก่อนเลยนะครับเริ่มจากท่านแรกเลยนะครับ VVIP ของเรานะครับ CEO บริษัท Sportron International นะครับคุณ Kieth J. Harding ขอเสียงปรบมือดังๆครับและท่านที่2นะครับขอเรียนเชิญนะครับพร้อมกับปรบมือดังๆเลยนะฮะต้อนรับเภสัชกรยอดชายตั้งใจดีบริสุทธิ์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดครับผมซึ่งวันนี้นะครับได้ให้เกียรติมาเป็น translator นะครับเป็นล่ามของเราพร้อมกับพูดคุยกับคุณคีธไปด้วยนะครับต้องขอมอบเวทีนี้นะครับให้กับทั้ง2ท่านเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเขาทั้ง2กันอีกครั้งหนึ่งครับโอเคครับก็นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับโอเค today we will very warm welcome Mr. Kieth to SrithaiNetwork new office นะครับผมแปลให้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับก็เราได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะครับจากมิสเตอร์คีธนะครับที่จะมาร่วมแชร์นะครับแบ่งปันประสบการณ์นะครับและfirst of all we will interview and let you share the vision about the FoodMatrix why FoodMatrix is important for our life นะครับผมแปลต่อนะครับเราก็จะให้ทางมิสเตอร์คีธนะครับทำหน้าที่ในการแชร์มุมมองความเชื่อแล้วก็แบ่งปันวิสัยทัศน์ของคำว่า FoodMatrix มันดีกว่าวิตามินท้องตลาดใน MLM ทั่วๆไปอย่างไรแล้วทำไมสีไทยเน็ตเวิร์กจะสำเร็จกับ FoodMatrix ดีไหมครับโอเค you can share So I'm very happy to be back here again เขารู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง But this is a special time for me เป็นเวลาพิเศษสุดของมิสเตอร์คีธครับbecause of our partnering with a world brand Srithai Corporation และที่สำคัญมากกว่านั้นคือสปอร์ตทรอนกับสีไทยเราเรียกว่าแต่งงานกันดีไหม When we realized we had to make a change in our partners นะครับมิสเตอร์คีธก็ได้มีจุดเปลี่ยนในการที่จะเปลี่ยน Business Partner เป็นสีไทยซูเปอร์แวร์หรือว่าสีไทยเน็ตเวิร์กของเราครับ There were a number of people who wanted the FoodMatrix มี products คนไทยมากมายรวมถึงคนเอเชียต้องการรับประทาน FoodMatrix There were a lot of big companies in Thailand that wanted FoodMatrix แล้วก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆเจ้าในประเทศไทยที่อยากจะมาร่วมจอยเป็น Business Partner กับ FoodMatrix But when we looked at Srithai แต่พอเขาดูข้อมูลของสีไทยAnd we saw that they were a world brand for 50 years แล้วเชื่อมั่นว่าสีไทยมีประวัติความเป็นมาที่น่าเชื่อถืออย่างมากครับอยู่มาถึง50ปี They brought a lot of credibility มีเครดิตมีความเชื่อแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพอย่างสูงสุด and integrity และที่สำคัญคือมีคำว่าธรรมาภิบาลครับ They brought an enormous amount of management and marketing experience และที่สำคัญคือมีผู้ที่มากประสบการณ์ในเรื่องของการทำมาร์เก็ตติ้งการทำการตลาดรวมไปถึง management team and they were financially solid และที่สำคัญที่สุดก็คือสีไทยรวยครับ That was important to us และสำคัญที่สุดสำหรับธุรกิจครับ And so it was a very easy decision for us และมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้มิสเตอร์คีธตัดสินใจง่ายมากpartner with Srithai และต้องการจะจับมือกับสีไทยไปตลอดกาล And now we've got a 50-year-old company that is partnering with a 25-year-old company นะครับสปอร์ตทอนเกิดมา25ปีสีไทย50ปีรวมกันเป็น75ปีพอดี And I believe that makes a very powerful มันจะมี team ประสิทธิภาพสูงสุดในการทำธุรกิจร่วมกันครับAnd I'm also excited about meeting so many wonderful, strong, powerful, experienced networkers. แล้วรู้สึกชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับกิจกรรมที่เห็นในวันนี้แล้วก็รู้สึกชื่นชมกับสีไทยเน็ตเวิร์กที่มีการรีแบรนดิ้งแล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจครับ Because Srithai's future and Sportron and FoodMatrix future is in your hands. และสีไทยเน็ตเวิร์กอนาคตทุกอย่างนะครับรวมไปถึงสปอร์ตทอนโปรดักต์ทุกๆสินค้าของ FoodMatrix อยู่ในมือคุณทุกคนครับ Because we can't win without you. และเขาก็เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ครับ And Kun Paul and Kun Yonchao have been telling me what powerful leaders they've got in Asia. คุณเศรษฐพงศ์กับผมก็ได้แบ่งปันมุมมองนะครับว่าในสีไทยเน็ตเวิร์กเรามีผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะครับเราเรียกผู้นำทรงคุณค่าแล้วก็เป็นผู้นำสูงสุดในทุกท่านเนี่ยสุดยอดมากครับ And so that's why I am so excited
about partnering with Srithai. นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจว่าเขาเลือกสีไทยเน็ตเวิร์กครับขอเสียงปรบมือ But let me take just a few moments to talk to you about the difference between what everybody else in Asia and the world is selling and what Srithai will be selling. นะครับคิดจะแบ่งเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อจะแชร์มุมมองว่าแล้วคำว่า FoodMatrix นะครับมันแตกต่างจากสิ่งที่เป็นวิตามินต่างๆในโลกใบนี้ในเอเชียใบนี้อย่างไรบ้าง 95% of the nutritional products you will find in pharmacies or in health food stores or in MLM companies are what they call USP, United States Pharmacopoeia. 95% ของวิตามินในโลกใบนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นวิตามินสังเคราะห์หรือว่าทางภาษาเภสัชเนี่ยเราเรียกว่า USP นะครับมันย่อมาจาก United นะครับ Pharmacopoeia ก็แปลว่าเป็นตำราเภสัชทางการแพทย์ของเภสัชที่บอกว่ามันคือสารสังเคราะห์ These products are not natural. มันไม่ใช่ธรรมชาติครับ They are extracted from a plant. มันเป็นสารสกัดที่ดึงมาจากแหล่งต่างๆทั่วโลกครับจากสิ่งต่างๆ And it's taken to a laboratory where they are synthesized and chemically manufactured. แล้วก็ผ่านกระบวนการต่างๆในการสังเคราะห์ในการสร้างต่างๆเพื่อเป็นโมเลกุลแล้วก็ใช้ในร่างกายคน And so when you buy one of those 95% products, you will be taking a synthetic chemical. นั่นหมายความว่าคุณรับประทาน 95% ในท้องตลาดทั่วโลกก็คือคุณได้รับสารสังเคราะห์แล้วก็เป็นสารที่เราเรียกว่าไม่ natural ครับไม่ธรรมชาติ Now I'm not saying those products are bad. เราไม่ได้บอกว่าสปอร์ตทอนฟู้ดแมทริกดีที่สุด But what I am saying, natural is better than synthetic. เรามั่นใจว่าคอนเซปต์ก็คือว่าสารสกัดจากธรรมชาติดีกว่าสารสังเคราะห์อันนี้ถูกต้อง Everybody, when you go to a supermarket, you want to buy a natural, real food. You don't want to purchase a refined food. Foods are not good for you. เราเดินไปตามห้างร้านต่างๆเราก็ต้องการสารที่เราเรียกว่าเป็นสารสกัดที่ดีที่สุดสำหรับเราเป็นสารธรรมชาติเราไม่ต้องการสารที่มันมีการจัดสรรตัดแต่งขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เราไม่ต้องการ And I think the same should happen when you come to nutritional products. You should not be looking for a nutritional product that is a refined product, that is chemically manufactured, but you should be looking for one that is natural, that's a real food. นะครับเราต้องการเลือกสารอะไรก็ตามที่มันทำหน้าที่คล้ายๆกับธรรมชาติให้มากที่สุดเราไม่ต้องการสารสังเคราะห์ใดๆเข้าสู่ร่างกายเราถูกต้องไหมครับ So the first thing you have to understand is everybody else is selling a synthetic, chemically manufactured product. นั่นหมายความว่าในทั่วโลกใบนี้ก็คงยังคงเป็นความเชื่อแล้วก็ยังคงมีสารเหล่านี้เนี่ยอยู่เยอะแยะมากในเรื่องของสารสังเคราะห์ They're selling just a single element. เราเรียกว่าเป็นสารซิงเกิลหรือว่าเป็นสารไอโซเลตนะครับคือเป็นสารเฉพาะ In nature, you never find a food that's just one ingredient. In nature, a food has a whole complex. It has vitamins and minerals and bioflavonoids and enzymes and lipids and the list goes on. แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเรามองว่าสารจากธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสารไอโซเลตหรือว่าเป็นสารเดี่ยวๆมันเป็นสารเชิงซ้อนสารคอมเพล็กซ์ซึ่งประกอบไปด้วยไบโอฟลาโวนอยด์ประกอบไปด้วยลิปิดไปด้วยสารไขมันต่างๆรวมตัวกันคล้ายๆกับที่อยู่ในธรรมชาติของเราในร่างกายของเรา Now, what does it mean if you go and purchase one of those products and you are buying a synthetic? What does it mean to you? นั่นหมายความว่าถ้าคุณไปเลือกซื้อสินค้าที่มันเป็นสารสังเคราะห์ในท้องตลาดเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับสารสังเคราะห์แล้วคุณรู้สึกยังไงกับมัน Number one, the body doesn't recognize synthetic chemicals. The body was created to recognize food. หนึ่งก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ชอบและไม่จดจำสารที่เป็นสารสังเคราะห์นะครับนั่นคือสิ่งที่เราควรจะพิจารณา So when you take a synthetic product, the absorption rate is very, very poor. ง่ายๆครับเวลาที่เราทานสารสังเคราะห์เข้าไปยกตัวอย่างเช่นแคลเซียมสังเคราะห์แคลเซียมในรูปแบบต่างๆเหล่านี้มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะดูดซึมได้น้อยมากๆ The normal absorption rate for USP or chemically isolated products is somewhere between 5 to 10%. การดูดซึมโดยเฉลี่ยของสารสังเคราะห์อยู่ที่ประมาณ 5-15% So that means you are going to have to take mega dosages to be able to get what you require.
แปลเป็นไทยคือเราต้องกินวิตามินเป็นกำๆถึงจะพอเพียงกับสิ่งที่เราต้องการรับประทานหรือว่าเราเรียกความต้องการขั้นต่ำของร่างกายของเราเพราะว่ามันดูดซึมได้น้อยมากๆ But the second problem you face, not only is there poor absorption, but that little bit, that small percentage that does get absorbed, it doesn't stay and is not retained in the body for long. ประเด็นที่2ก็คือไม่ได้หมายความว่ามันมีในเรื่องของเฉพาะในเรื่องของการดูดซึมต่ำนะครับประเด็นต่อมาคือมันยังอยู่ในร่างกายของเราได้น้อยมากมันโดนขจัดออกไปได้ในเวลาที่รวดเร็วมาก That little bit of product that gets into the body says, wow, what is this? I don't recognize this. What is it? And it gets rid of it. It gets flushed out. มันคล้ายๆกับเป็นตัวประหลาดที่เข้ามาในร่างกายเราแล้วร่างกายเราบอกเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยไม่รู้จักเตะออกจากบ้านด่วนเพี้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้น Goodbye นะครับ Goodbye บ๊ายบายอย่างนี้ You see, I want protection for 24 hours. นั่นหมายความว่าเราต้องการสารอาหารที่ดูแลเราตั้งแต่ตื่นจนเลยครับจนหลับอีกรอบหนึ่ง24 ชั่วโมง Vitamin C is supposed to protect you. วิตามินซีที่เราต้องการคือเราต้องการวิตามินซีซึ่งดูแลเราตลอดระยะเวลา And when you take a synthetic vitamin C, which is ascorbic acid, ถ้าเราทานวิตามินซีทั่วไปนะครับที่เราเรียกว่าเป็นวิตามินซีสังเคราะห์ซึ่งเราเรียกว่า ascorbic acid it's poorly absorbed, but it only stays in the body for up to 7 hours, maximum 7 hours. ซึ่งมันนอกจากจะดูดซึมต่ำแล้วมันยังอยู่ในร่างกายของเราได้ไม่น่าจะเกิน7 ชั่วโมง And then for about 18 hours you have no protection. นั่นหมายความว่าเวลาที่เหลือเราก็จะไม่มีสารใดๆมา protect เราเลย That's no good. ซึ่งดีไม่ดีครับไม่ดี So it's poor absorption, poor retention, and then there's poor utilization. นอกจากจะดูดซึมต่ำ2ก็คืออยู่ในร่างกายเราน้อยขับออกเร็วแล้วก็สุดท้ายคือทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่ไม่เต็มที่ You see, when that ingredient gets into your body, it's supposed to go where the body needs help. นั่นหมายความว่าเวลาที่สารอาหารเข้าสู่ร่างกายเราก็ต้องการสารอาหารที่ไปดูแลร่างกายของเราอย่างเต็มที่ Now I can give you many examples, but I'm going to give you one. นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณมีสารอาหารเยอะแยะมากมายนะครับก็เรามาดูกันว่าแล้วสิ่งที่เป็น FoodMatrix เนี่ยจะช่วยยังไงบ้าง Let's think about calcium. ยกตัวอย่างเช่นแคลเซียม Ladies are told by their doctors they must take calcium because of osteoporosis. เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าผู้หญิงไม่กินแคลเซียมกระดูกจะทำไมครับจะ And พุน the doctors realize that calcium is poorly absorbed, so they prescribe mega dosages of calcium. ในวงการแพทย์ทั่วไปก็จะเชื่อว่าแล้วก็ได้รับข้อมูลว่าเราต้องการแคลเซียมเยอะแต่แคลเซียมมันดูดซึมได้น้อยมากประมาณ 5-10% ก็เลยต้องกินแคลเซียมในขนาดสูง So where is calcium supposed to go? แล้วแคลเซียมที่เหลืออยู่มันจะไปไหน It's supposed to go to the bones. กระดูก The bones. That's where it's supposed to go. ครับ Okay? Now, what happens so often is you take calcium, and because it doesn't know where to go, it doesn't go to the bones. นั่นหมายความว่าถ้าเรากินแคลเซียมสูงแล้วปรากฏว่าแคลเซียมมันเยอะเกินไปนอกจากจะไปกระดูกก็ยังไปอีกหลายที่ซึ่งเราไม่ต้องการ And sometimes it ends up in the kidneys. บางที่ถ้าเราจะพบว่าเราเคยได้ยินว่ามีแคลเซียมไปตกตะกอนที่กรวยไตอะไรเป็นต้น And then you get kidney stones. เราก็จะเป็นเราเรียกว่านิ่วที่ไต And kidney stones is not funny. เป็นนิ่วที่ไตสนุกไหมครับ Especially when you have to get rid of it. เราก็เลยต้องตัดมันทิ้งไป Very painful. เจ็บไหมครับ You don't want kidney stones going to calcium going to the kidneys. เราอยากได้ไหมครับคิดนีสโตน Sometimes it goes to the prostate. บางครั้งไปที่ต่อมลูกหมากครับ Not good. ดีไหมครับต่อมลูกหมากแข็งแรงดีไหมครับไม่ดี Sometimes it goes to the breast tissue. บางครั้งก็ไปที่เราเรียกว่าเนื้อเยื่อของเราเรียกว่าเต้านมนะครับ breast tissue Not good. ดีไหมครับไม่ดี Sometimes it goes into the arteries. บางครั้งก็ไปที่เราเรียกหลอดเลือดแดง artery And if you go to the American Heart Association today, ถ้าเราไป follow up ในเรื่องของข้อมูลต่างๆทางเราเรียกว่าเป็นข้อมูลทางโรงพยาบาลนะครับที่คุณหมอในโรงพยาบาลของอเมริกันยอมรับ you will find that more women are dying of heart attack than men. นั่นหมายความว่าเราก็จะพบแฟกต์ที่น่าสนใจคือชาวอเมริกันเนี่ยมีอุบัติการการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจครับ And a lot of science recently has shown
that women are dying of heart attacks more and more because of calcification of the arteries. นั่นหมายความว่ามันมีข้อมูลที่เป็นอุบัติการณ์ว่าสุภาพสตรีผู้หญิงอเมริกันเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจไม่ว่าจะเป็นหัวใจขาดเลือดหรือหัวใจวายเฉียบพลันจากการที่แคลเซียมหรือว่าเราเรียกว่าคราบตะกรันแคลเซียมไปเกาะตามหลอดเลือดหัวใจ That means the calcium that was supposed to have gone to the bone went to the arteries and started blocking up the arteries, and the blood could not flow through the arteries, causing a heart attack or a stroke. ง่ายๆครับก็คือแทนที่แคลเซียมมันจะไปสะสมตามกระดูกมันก็มากเกินไปแล้วมันก็ไปเกาะกลายเป็นคราบตะกรันแคลเซียมอยู่ที่ผนังหลอดเลือดทำให้หัวใจขาดเลือดแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด And so you don't want to take a synthetic calcium. You don't want to take calcium carbonate. นั่นหมายความว่าเราถึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการทานแคลเซียมที่เป็นแคลเซียมสังเคราะห์ Now, if you do want to take calcium carbonate, I'm going to give you a very cheap way in how you can find it and get it yourself. ถ้าเราอยากรู้ไหมครับว่าแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยหาได้จากแหล่งที่ไหนบ้าง Do you know how you get calcium? เราจะได้รับแคลเซียมแหล่งจากนี้ที่ไหน You mine it. It's mined in the ground. You get it out of the ground. เราไปที่พื้นดินนะครับเราก็จะเจอนี่คือแหล่งของแคลเซียม So you get the rocks from the ground. เราก็จะได้หินเราจะเจอหินนี่คือแหล่งของแคลเซียม And then you grind up the rocks. แล้วก็เราก็ลองบดมัน And what people do is they take the powder. This is true. This is what happens in the laboratory. They take that grounded powder and put it into capsules, and that is calcium carbonate. เอาง่ายๆครับเหมือนกับมีหินก้อนหนึ่งเราก็บดแล้วก็ทำไมครับเอามาใส่แคปซูลแล้วเราก็กินหินนั้นดีไหมครับอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแบบสังเคราะห์ Ching ching. จริง Now, if you want some free calcium, you go to the sidewalk, you chip a little bit of stone off, you put it in your mouth and you suck it. Same. คีก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวถ้าใครอยากได้แคลเซียมสังเคราะห์เดี๋ยวเดินออกจากห้องนี้นะครับไปที่เราเรียกว่าริมทางเดินฟุตบาทมันจะมีพวกหินอยู่แล้วก็เอาหินมา1ก้อนแล้วก็บดแล้วก็กินคือเราได้แคลเซียมแล้ว One of the other things that you have to understand if you want to take a synthetic vitamin is that there are also some side effects and they can be toxic. นั่นหมายความว่าทางวิทยาศาสตร์ก็ระบุว่าในกรณีของสารที่เป็นสารสังเคราะห์ในระดับสูงต่อเนื่องยาวนานมันมีผลข้างเคียงหรือว่าท็อกซิกครับเป็นพิษ So that is what 95% of the people in Thailand are taking is a synthetic chemically manufactured vitamin or mineral. นั่นหมายความว่า 95% ของคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกก็คือยังคงรับประทานอาหารที่เป็นสารสังเคราะห์หรือว่าวิตามินสังเคราะห์อยู่นั่นเอง And so now I want to tell you about FoodMatrix. เราจะมาอยากรู้เรื่อง FoodMatrix กันหรือยังครับ And why FoodMatrix is so different to every other product out there. จุดสำคัญก็คือคีจะบอกว่าแล้ว FoodMatrix มันดีกว่าวิตามินสังเคราะห์หรือว่าวิตามินที่เราเรียกแบบซินเทติกยังไง So a couple of things you have to understand about FoodMatrix. Number one, it is a super highly concentrated real natural food. นะครับยาวนิดหนึ่งเนาะนะครับอันดับแรกก็คือว่า FoodMatrix นะครับคิดใช้คำว่า Super Concentration Food แปลเป็นไทยก็คือเป็นเราเรียกว่าเป็นระดับสุดยอดในเรื่องของการสารอาหารที่ให้ความเข้มข้นนะครับแล้วก็สามารถเข้าสู่เซลล์ได้ People for years have tried to figure out, to try and find out how you can have a super concentrated real food. ตอนนี้คนทั่วโลกอยากได้กันหมดเลยนะครับไอ้ Super Concentration Food เนี่ยแต่หาไม่เจอมาเจอที่ FoodMatrix. And the only people that have been able to do it are the people that under a proprietary agreement are developing the FoodMatrix products. นั่นหมายความว่าตอนนี้ก็ FoodMatrix เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ในเรื่องนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันต่อว่ามีอะไรบ้าง Let me give you one example. เช่นตัวอย่างครับ If you want to get vitamin C. ถ้าคุณอยากจะกินวิตามินซี And you want a natural vitamin C. คุณอยากจะได้วิตามินซีธรรมชาติไหมครับ Where does a vitamin C come from? มาจากไหนครับวิตามินซีธรรมชาติ Orange. Orange comes from an orange. So if you squeeze an orange, you are getting pure natural vitamin C. นั่นคือเราก็น้ำส้มธรรมชาติมาได้ไหมครับมาสควีซคือมาบีบแล้วก็ทำไมครับก็จะได้รับวิตามินซีสดๆจากธรรมชาติ
But there's a problem. แต่มีปัญหานิดนึงครับ It is so diluted, you're not getting enough vitamin C to protect you. แต่สิ่งที่เราจะได้คือเราได้วิตามินซีจากส้มที่เราคั้นมันไม่ครบมันไม่พอต่อการดูแลร่างกายเรา So if you want to take enough oranges to give you the proper protection, you will have to have 50 oranges a day. นั่นหมายความว่าถ้าทุกวันเราต้องการวิตามินซีที่เพียงพอต่อการดูแลสุขภาพเราต้องสควีซส้ม55ผลโดยประมาณ Today we are launching a product, C-Plex. ซึ่ง55ผลตอนนี้ต่อไปไม่ต้องยุ่งยากแล้วครับมันอยู่ใน C-Plex It's pure vitamin C. วิตามินซีบริสุทธิ์ And 50 oranges is equivalent to one of our tablets. และประมาณการคือ50ผลส้มเท่ากับ1แคปซูล So you got a choice. คุณมีทางเลือกครับ You can eat 50 oranges a day or you can take one of FoodMatrix tablets. สะดวกแบบไหนครับระหว่างไปนั่งคั้นน้ำส้ม50ผลกับกิน C-Plex 1แคปซูล Now, I'm going to get just a little technical here, but I want you to understand how we make the FoodMatrix. นั่นหมายความว่าอยากจะให้ลงในเรื่องของความเฉพาะของข้อมูลนิดนึงแต่ว่านั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงต้องมาใส่ใจกับคำว่า FoodMatrix How we can make it so concentrated. ทำยังไงเราถึงได้มาว่ามันเข้มข้นมาก So let's take vitamin C again. ๆกลับมาที่วิตามินซีอีกครั้งครับ Our manufacturers go ahead and they buy ascorbic acid. วิตามินซีในทางเภสัชแล้วก็ทางอุตสาหกรรมเนี่ยจะใช้คำว่ากรด ascorbic acid Now this is in a highly concentrated form. มันคือสิ่งที่เรียกเป็น highly concentrated form ก็คือว่ามีความเข้มข้นสูงสุด Now remember, ascorbic acid is a chemical mineral. แต่ก็อย่าลืมว่ามันก็คือสารที่จากการสังเคราะห์หรือเป็นสารเคมีนั่นเอง But we take this ascorbic acid and we put it in a vat with a citrus pulp. นะครับอันนี้คือพูดถึงกระบวนการนะครับก็คือว่านำแอสคอร์บิกนะครับแล้วก็ไปใส่ในแท้งในถังนะครับ And it grows in that vat for 48 hours. นะครับแล้วก็มีการเราเรียกว่าดูแลมันนะครับประมาณ48 ชั่วโมง We also grow it with baker's yeast. และก็ใช้ยีสต์ในการที่เหมือนกับมีการหมักมีการบ่มมัน And baker's yeast is the most nutrient product in the world. แล้วก็เราก็เลือกยีสต์ที่ให้เราเรียกว่าเป็นสารอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ And then it goes